เข่าข้างขวาขึ้นมาค่ะเยี่ยมสองมือยกขึ้นมาพลิกพลิกปวดหัวเลยอาจจะด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาเพราะเอกสารไม่เสร็จสิ้นในเวลาตามที่คาดคิดไว้จึงต้องรอผลการอนุมัติโดยไม่มีกำหนดโอ้โหและคำว่าไม่มีกำหนดเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กี่วันกี่อาทิตย์หรือจะเป็นเดือนก็ไม่มีใครรู้แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะโอ้ยเปิดโรงแรมไว้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะก็ยังไม่ทราบผลเผอิญดวงดีค่ะเจอน้องสาวสุดที่รักคุยกันไปคุยกันมาบอกพี่มาอยู่กับหนูก่อนไหมเนี่ยมาช่วยที่ร้านหนูก็ได้ช่วยกันเป็นคำที่แบบโอ้โหน้ำตาเล็ดน้ำตาแบบซึมเลยอ่ะคือเอาตรงๆว่าจังหวะตอนนั้นนะถ้าเราต้องเช่าโรงแรมอยู่และรอผลของเอกสารไม่รู้ว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่และค่าโรงแรมปาไปเท่าไหร่ละและไหนจะต้องกินอีกอ่ะโอ้ตายแน่ฉันก็เหมือนว่ายังมีโชคอยู่บ้างใช่ไหมตอนแรกในใจลึกๆว่าจะไม่รอแล้วแหละคือซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะพอน้องโทรมาคุยกันไปคุยกันมาก็ตามนั้นเลยก็เสียสละตั๋วเครื่องบินค่ะยังไงก็รออีกสักหน่อยละกันเนาะก็เลยมาอยู่ที่บ้านน้องน่ารักที่สุดคือเคยเรียนที่เกาหลีด้วยกันนะคะน้องก็ให้ห้องพักห้องหนึ่งเช้าเราก็มาช่วยน้องทำงานนะคะและนางน่ารักนะนางไม่ได้ให้ช่วยฟรีนะคะมีค่าแรงให้ด้วยน่ารักสุดๆอ่ะนี่แหละนะเพื่อนกันรักกันจริงใจแค่ไหนก็ดูกันตอนยามยากลำบากนี่แหละและเป็นประสบการณ์ใหม่ในการหัดทำอาหารเกาหลีเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคือน้องเขาสอนหลายอย่างมากสอนวิธีการทำบิบิมบับบะหมี่เย็นเนงยอนคือหลากหลายเมนูมากในร้านของน้องเขานะคะก็จะมีอยู่ประมาณ10-20 เมนูอ่ะซึ่งปกติแล้วก็จะทานอย่างเดียวแต่ไม่เคยรู้วิธีการทำไม่เคยเห็นเบื้องหลังได้มาทำเองแล้วคือสนุกอ่ะแล้วอาหารเกาหลีเนี่ยนะเขาพิถีพิถันในแต่ละขั้นตอนมากทุกอย่างจะต้องเป๊ะทุกอย่างจะต้องเนียบแล้วก็สะอาดช่วงที่ทำงานช่วยน้องเขากับแฟนเขาที่นั่นนะก็สร้างความปวดหัวให้กับเขา2 คนไม่ใช่น้อยเลยคือรับออเดอร์ผิดบ้างลืมไอ้นั่นไอ้นี่ให้ลูกค้าบ้างเกรงใจน้อง2 คนมากแต่น้องก็แบบน่ารักอะทำเสร็จก็จะมีคนส่งอาหารมารอรับอาหารที่หน้าร้านค่ะเพราะที่ร้านน้องเขาไม่ได้มีแบบนั่งทานนะคะไม่มีหน้าร้านคือเพลิดเพลินกับคนส่งอาหารที่นั่นมากเปิดประตูมานี่ขาวเป็นสโนว์มาเลยพ่อคุณเอ้ยขยันกันจริงๆวิ่งวันหนึ่งไม่รู้ต่อกี่รอบเห็นหน้าซ้ำเดิมเมนูที่ร้านน้องเขาจะขายดีช่วงหน้าร้อนมากๆนะคะพวกบะหมี่เย็นอะไรพวกเนี้ยก็เวลาไปทำงานก็ไปพร้อมกับน้องเขานะคะก็ประมาณ9 โมงนะคะไปถึงร้านก็เปิดร้านประมาณ10 โมงนะคะแล้วก็6 โมงทุ่มหนึ่งไม่เกิน2 ทุ่มนะคะก็กลับบ้านมาพร้อมกันรับเจ้าตัวเล็กกันนะคะกลับบ้านส่วนสามีน้องเขาก็จะอยู่ปิดร้านจนถึงเที่ยงคืนตี 1อะค่ะหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของเราก็คือทำหน้าที่เป็นอีโมค่ะเล่นกับหลานๆนะคะก็เล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ก็พยายามนะคะเพราะว่าหลานๆน่ารักก็ถือว่าเป็นความทรงจำเป็นประสบการณ์นะคะได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารเกาหลี
และก็ได้เรียนรู้ว่าตั้งแต่มีเพื่อนที่เรียนมา คือมีน้องคนนี้ มีเพื่อนคนนี้แหละที่น่ารักและจริงใจกับเราสุดๆ2 เดือนที่อยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันนะคิดดูดิรักนะ และเดี๋ยวไว้มีเวลาจะไปเยี่ยมใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย